ดีครับพี่น้องเมื่อนี้พยาบาลพระบึงครับบรรยากาศที่เกาหลีครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเบิ่งทั้งหนาวทั้งหมอกเบิ่งเป็นน้ำแข็งหมดครับอยู่ข้างล่างเบิ่งหมอกครับขณะนี้เวลา2:30นี่นะครับเบิ่ง2:30เบิ่งบรรยากาศครับมืดไปเบิดครับเบิ้งข้างล่างเป็นน้ำแข็งครับเบิ้งเป็นน้ำแข็งเลยครับนะหมอกพี่น้องเดี๋ยวเห็นยังไงมองเห็นซ้ำนี่แหละครับเบิ้งท้องฟ้ามืดตึ๊บพี่น้องเอ้ยเบิ้งมองไม่เห็นยังเลยครับว่ามืดตึ๊บครับบรรยากาศโมเมนต์ทะเลหมอกนะครับเนี่ยหมอกที่ลีเนี่ยมันต้องเป็นทะเลหมอกมืดตึ๊บครับให้เบิ่งบรรยากาศเอาผู้ใดเนาะมาควันออกปากพี่น้องทุยครับข้างหลังเบิ่งควันพี่น้องสุดยอดครับตายครับให้เบิ่งไก่มองไหนเป็นมีน้ำเป็นน้ำแข็งไว้ครับทั้งผืนให้กันครับไหนมีน้ำเป็นน้ำแข็งไว้เมื่อตึบครับให้เบิ่งบรรยากาศครับย่ามมื้อเช้าเลยครับเนี่ย2:00อะไรเนี่ยเบิ่งทางนี้เมื่อตึบไม่เห็นยังนะครับเลี้ยวไปก็ดีหมุนไปให้เบิ่งทางถนนจอดรถก็ไม่เห็นครับนะครับเมื่อนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศครับทะเลหมอกครับหมอกเอเลียนี่มันลงเป็นไอครับนะครับคลิปนี้ก็ฝากไปสำหรับทุกคนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพยาบาลเกาหลีครับบรรยากาศครับทั้งหนาวครับครับคลิปนี้ก็นะครับให้เบิ่งบรรยากาศซื้อครับครับสวัสดีครับพี่น้องกดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ